ขายบ้านขายรถขายตึกขายคอนโดแล้วยังขายที่ดินติดทะเลออกไปอีกหลายแปลงผู้ชายคนนี้เทออกจนแทบไม่เหลืออะไรในชื่อตัวเองแต่มีอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะชิ้นที่ก้อนใหญ่ที่สุดราคาสูงที่สุดประกาศขายไปแล้วเรียบร้อยสุดท้ายกลับไม่ได้ขายเพราะมีคนในบ้าน2 คนยกมือค้านเอาไว้แล้ว2 คนนั้นก็ยังไม่ถึงวัยทำงานด้วยซ้ำเจ้าของเรื่องคือโอ๊ตวรวุฒินิยมทรัพย์อดีตดาวร้ายจอแก้วที่คนดูละครไทยจำหน้าได้ทุกบ้านวันนี้อายุ54ผ่านชีวิตคู่มาแล้ว1 รอบใหญ่ผ่านโรงแรมที่สร้างเสร็จปุ๊บเจอโควิดพอดีและตอนนี้เขาอยู่ในห้องคอนโดเล็กๆห้องเดียวกับลูกชายโดยไม่มีพี่เลี้ยงสักคนคำถามที่คนแชร์กันมากที่สุดคือที่เทขายกันขนาดนี้เนี่ยมันเพราะเลิกกับภรรยาใช่ไหมหรือมีอะไรมาก่อนหน้านั้นแล้วเรื่องนี้เจ้าตัวเผยว่าอยู่กัน3 คนที่คอนโดห้องเล็กๆ3 คนตรงนี้คือพ่อ1บวกลูก2คือน้องโอลาฟกับน้องโอเลิฟน้องโอลาฟคนโตเกิดเดือนสิงหาคมปี2559ส่วนน้องโอเลิฟตามมาห่างกันประมาณ2 ปีพี่โอลาฟเป็นสายกีฬาสายลุยชอบของเอ็กซ์ตรีมส่วนน้องโอเลิฟเป็นสายศิลปะเงียบๆอยู่กับตัวเองคนละขั้วกันเลย2 คนพี่น้องแล้วพ่อคนเดียวต้องดูแลทั้ง2 ขั้วนี้พร้อมกันโดยไม่มีคนช่วยในบ้านทีนี้กลับมาที่คำถามใหญ่ครับมันเกิดขึ้นทันทีหลังเลิกกันจริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับไล่เส้นเวลาแล้วเรื่องเงินมาก่อนเรื่องหย่าด้วยซ้ำตัวโอ๊ตเองเนี่ยลงทุนสร้างโรงแรมบูติกที่จังหวัดบุรีรัมย์ใกล้ๆสนามแข่งรถกับสนามฟุตบอลเป็นโรงแรมขนาด40 กว่าห้องสร้างเสร็จช่วงปี 2561 เปิดรับแขกได้ไม่กี่เดือนโควิดก็มาถึงพอดิบพอดีปรากฏว่าโรงแรมที่ควรจะเป็นเครื่องปั๊มเงินกลายเป็นเครื่องดูดเงินแทนพอถึงกลางปี 2564 เขาให้สัมภาษณ์เองว่าทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหารขาดทุนหนักมากถึงขั้นคิดจะปิดกิจการทิ้งและในช่วงเดียวกันนั่นเองที่เขาเปิดใจว่าชีวิตคู่เริ่มแยกห้องนอนกันแล้วคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้วค่อยจนมันเป็นแรงกด2 ทางที่มาพร้อมกันเงินตึงจากข้างนอกใจตึงจากข้างในอดีตภรรยาของเขาคือคุณจีน่าอันนาอายุห่างกันตั้ง21 ปีคบกันได้9 เดือนก็มีน้องโอลาฟแล้วจัดพิธีแต่งงานแบบไทยกันที่ชะอำในปี 2560ฟังตรงนี้แล้วมันมีอะไรบางอย่างนะครับเพราะชะอำที่เคยเป็นที่จัดงานแต่งก็คือชะอำที่วันนี้เขาต้องประกาศขายที่ดิน4 แปลงนั่นแหละข่าวเลิกรากันออกสู่สาธารณะช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2565ตอนนั้นยังอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่แยกห้องกว่าจะเปิดปากเล่าเต็มๆก็ปี 2566และกว่าจะแยกบ้านกันจริงๆก็ล่วงมาถึงกลางปีที่แล้วโดยลูก2 คนอยู่กับแม่สัปดาห์ละ 2-3 วันที่เหลืออยู่กับพ่อสรุปง่ายๆคือวิกฤตเงินมาก่อนแล้วการแยกทางมาซ้ำพอมาซ้ำเสร็จปุ๊บภาระที่เคยหาร2ก็เหลือคนเดียวแบกทันทีและนี่แหละที่ทำให้เขาเริ่มทยอยตัดขายอย่างโรงแรม100 ล้านเนี่ยเงิน100 ล้านก้อนนี้ก็คือเม็ดเงินที่ลงไปกับตัวโรงแรมครับไม่ใช่ราคาห้องคอนโดที่เขาอาศัยอยู่ตอนนี้ซึ่งเจ้าตัวบอกเองว่าเป็นห้องเล็กๆเท่านั้นเงินก้อนที่ลงโรงแรมมาจาก3 ทางคือเงินกู้ธนาคารเงินตัวเองแล้วก็เงินจากคนใกล้ตัวอีกส่วนหนึ่งแปลว่าตั้งแต่วันแรกที่โรงแรมเปิดมันมีก้อนหนี้ผูกคออยู่แล้วโควิดก็เข้ามากระชากเชือกเส้นนั้นให้แน่นขึ้นอีกทรัพย์ที่ทยอยหลุดมือไปมีอะไรบ้างบ้านเดี่ยวไปแล้วรถไปแล้วตึกไปแล้วคอนโดใบใหญ่ไปแล้วร้านอาหารริมผาที่พัทยาก็ปิดขายไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาและเมื่อวันที่3 พฤศจิกายนปี 2568เขาก็โพสต์ประกาศขายที่ดินผ่านโซเชียลด้วยตัวเองที่ชะอำ4 แปลง3 แปลงอยู่ฝั่งติดทะเลริมถนนเพชรเกษมอีกแปลงอยู่ฝั่งภูเขามีแปลง1เนื้อที่ราว3 ไร่มีบ่อน้ำในตัวขับจากถนนใหญ่เข้าไปแป๊บเดียวเข้าเมืองหรือลงทะเลก็10 นาทีบวกกับที่เขาใหญ่อีก1 ไร่ถามว่าทำไมต้องมานั่งประกาศขายเองใน Facebook แทนที่จะให้นายหน้าจัดการอันนี้แหละคือจุดที่คนทำอสังหาฟังแล้วจะพยักหน้าเพราะสภาพตลาดที่ดินตากอากาศตอนนี้มันไม่ได้ขายง่ายเหมือน10 ปีก่อนศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยประเมินว่าสินเชื่อฝั่งผู้พัฒนาโครงการปี 2569 จะหดตัวราว 2-3% ส่วนสินเชื่อบ้านก็ฟื้นแบบกระท่อนกระแท่นกำลังซื้อคนไทยยังเปราะอยู่มากที่ดินสวยแค่ไหนถ้าไม่มีคนถือตังมาซื้อมันก็คือก้อนหินสวยๆที่วางอยู่เฉยๆนั่นแหละแล้วมันไม่ได้แค่วางเฉยๆด้วยนะฮะมันกินตังค์ทุกเดือนตรงนี้แหละที่ผมว่าเป็นหัวใจของเรื่องคุณผู้ชมลองคิดตามนะครับที่ดินเปล่าที่ปล่อยรกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์ตามกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอัตราภาษีจะอยู่ที่ราว3 ใน 10ถึง7 ใน 10ของ 1% และถ้าปล่อยทิ้งร้างเกิน3 ปีติดกันอัตรามันจะไต่ขึ้นไปอีกทุกๆ3 ปีเพดานสูงสุดถึง 3%
แต่ถ้าเอาที่ผืนเดียวกันไปทำเกษตรภาษีจะเหลือแค่1ใน100ถึง1ใน10ของ 1% ต่างกันหลาย10เท่าเลยนะ เจ้าตัวเลยเล่าเองว่าต้องจ้างคนไปปลูกต้นไม้ไปรดน้ำดูแลที่ให้มันเข้าขายเกษตรกรรมอ้าวแล้วค่าจ้างคนดูแลล่ะก็ตังอีกใช่ไหมฮะกลายเป็นว่าหนีภาษีก้อนหนึ่งไปเจอค่าจ้างอีกก้อนหนึ่ง2ก้อนนี้ต้องจ่ายทุกเดือนทุกปีไม่ว่าที่ดินจะขายได้หรือไม่ได้ก็ตามทีนี้พอมันเป็นหนี้ธนาคารด้วยดอกเบี้ยก็เดินไปพร้อมกันคือมันไม่ใช่แค่เสียเงินนะครับมันกินเวลาหัวสมองด้วยต้องคอยโทรตามคนดูแลต้องขึ้นไปดูที่ต้องคุยกับนายหน้าต้องมานั่งคิดว่าเดือนหน้าเอาตังค์ที่ไหนโปะพูดง่ายๆก็คือทรัพย์สินที่ดูหรูเนี่ยมันแอบเก็บค่าเช่าเวลาของเจ้าของทุกวันสำหรับผู้ชายที่ต้องตื่นมาทำกับข้าวเช้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วเย็นต้องไปรอรับกลับเวลาคือของแพงที่สุดที่เขามีการตัดขายทิ้งจึงไม่ใช่แค่การหาเงินก้อนแต่คือการซื้อเวลาคืนมาให้ตัวเองถ้าให้ผมเดานะครับเขาน่าจะคำนวณแล้วว่าถือของหนักพวกนี้ต่อไปเขาจะต้องกลับไปรับงานหนักแบบไม่มีวันหยุดและชีวิตพ่อลูก3คนในห้องเล็กๆนั้นก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยทีนี้มาถึงจังหวะที่ทำให้เรื่องนี้กลับมาดังอีกรอบคือตอนที่เข้าไปนั่งคุยกับพี่หนูแหม่มสุริวิภากุลตังวัฒนาในคลิปสัมภาษณ์ที่เผยแพร่เมื่อวันที่15ธันวาคมปี2568งานนี้เขาพาน้องโอเลิฟลูกคนเล็กไปนั่งข้างๆด้วยบทบาทของพี่หนุ่มแหม่มในวงสนทนานั้นไม่ใช่คนซักไซ้หาแผลนะฮะแต่เป็นคนฟังที่ค่อยๆถามลึกลงไปทีละชั้นจนเจ้าตัวหลุดเรื่องที่ปกติผู้ชายไทยไม่ค่อยพูดออกมาเช่นเรื่องที่เขาต้องเลิกไลฟ์สไตล์เดิมทั้งหมดทั้งปาร์ตี้ทั้งสังคมกลางคืนแล้วยอมพักงานแสดงลงเพื่อมาอยู่กับลูกประโยคที่คนหยิบไปแชร์ต่อมากที่สุดคือตอนที่เขาบอกว่าชีวิตนี้เทให้ลูกเต็มร้อยแล้วเล่าว่าทุกคืนเขานอนกอดลูกทั้ง2คนโตอยู่แขนซ้ายคนเล็กอยู่แขนขวาผมฟังท่อนนี้แล้วนิ่งไปพักหนึ่งเหมือนกันเพราะมันไม่มีอะไรหรูเลยมันคือภาพห้องเล็กๆกับผู้ชายวัย50กว่าที่แขน2ข้างมีคนจองแล้วคำพูดที่ว่าอยากให้เขาใกล้ชิดและจดจำเราละมันซ่อนอะไรอยู่ลองคิดเลขเล่นนะครับวันที่ลูกคนโตอายุ20พ่อจะอายุ68วันที่ลูกคนเล็กเรียนจบมหาวิทยาลัยพ่อจะเข้า70แล้วระยะเวลาที่พ่อจะได้เป็นพ่อแบบวิ่งเล่นกับลูกได้จริงๆมันสั้นกว่าพ่อวัย30เยอะมากเพราะฉะนั้นทุกเช้าที่ได้ทำกับข้าวให้กินทุกเย็นที่ได้ไปยืนรอหน้าโรงเรียนมันคือการเร่งสะสมความทรงจำในเวลาที่จำกัดจ้างพี่เลี้ยงมาทำแทนได้ไหมทำได้ครับแต่ความทรงจำมันจะไปอยู่กับพี่เลี้ยงไม่ได้อยู่กับเขาตรงนี้มีงานวิชาการหนุนอยู่ด้วยนะฮะงานวิจัยด้านความผูกพันแม่ลูกพ่อลูกชี้ตรงกันว่าตัวแปรที่ทำนายความผูกพันมั่นคงของเด็กได้ดีที่สุดไม่ใช่การอยู่ใกล้กันเฉยๆแต่คือความไวในการตอบสนองของคนเลี้ยงคือเด็กร้องแล้วมีคนมาเด็กเล่าแล้วมีคนฟังซึ่งอันนี้พ่อทำได้เท่าแม่ถ้าพ่อลงมือทำเองที่น่าสนใจคืองานวิจัยก็ไม่ได้บอกว่ามีพี่เลี้ยงแล้วความผูกพันจะพังเพราะงั้นการที่ตัวโอ๊ตเลือกไม่มีพี่เลี้ยงเลยเนี่ยมันไม่ใช่ข้อบังคับทางพัฒนาการมันคือการเลือกด้วยใจล้วนๆและเมื่อเลือกแบบนี้ตังก็ต้องถูกจัดใหม่ทั้งกระเป๋าห้องเล็กลงค่าส่วนกลางลดลงค่าดูแลบ้านหายไปแต่เงินที่ประหยัดได้ไม่ได้เอาไปเก็บมันถูกโยกไปลงที่อาหารกับการศึกษาซึ่ง2 อย่างนี้ในเมืองไทยตอนนี้ราคาโหดมากคุณผู้ชมลองฟังตัวเลขนี้ดูครับโรงเรียนนานาชาติชั้นนำในกรุงเทพค่าเทอมต่อปีขยับไปแตะ 900,000 ถึงเกิน1 ล้านบาทกันแล้วปีเดียวนะยังไม่รวมค่ากินค่าชุดค่ากิจกรรมการจะบอกว่าคุณภาพชีวิตลูกต้องไม่ลดมันจึงไม่ใช่คำสวยๆมันคือใบเรียกเก็บเงินที่มาถึงทุกปีพ่อเลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ในเมืองไทยมีเยอะไหมรายงานสถานการณ์ประชากรไทยระบุว่าครัวเรือนเลี้ยงเดี่ยวมีราว 1.4 ล้านครัวเรือนคิดเป็นราว 7% ของครัวเรือนทั้งประเทศแต่ในจำนวนนั้นราว 80% เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหลือพ่อเลี้ยงเดี่ยวแค่ประมาณ1 ใน 5เขาเลยเป็นคนกลุ่มน้อยในกลุ่มน้อยอีกทีและวิธีเอาตัวรอดของเขาคือย่อบ้านให้เล็กลงเพื่อรักษาสิ่งที่ย่อไม่ได้เอาไว้ซึ่งก็คือปากท้องกับหัวสมองของลูกเอาแหละทีนี้ถึงคิวของโรงแรมบุรีรัมย์กันครับเรียกได้ว่าเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดหนี้หนักที่สุดและตามเหตุผลทางธุรกิจแล้วควรจะเป็นชิ้นแรกที่ถูกตัดทิ้งเขาประกาศขายไปแล้วด้วยแต่ปรากฏว่าลูกทั้ง2 คนขอไว้ขอให้พ่อเก็บโรงแรมเอาไว้และบ้านหลังนี้เขาตั้งกติกาไว้ว่าทุกคนมี1 เสียงเท่ากันพ่อ1 เสียงลูกคนละ1 เสียง2 เสียงชนะ1 เสียงจบครับโรงแรมไม่ได้ขายเขากลับไปสู้ต่อด้วยการขายทุกอย่างที่เหลือมาโปะแทนแล้ววันนี้เจ้าตัวบอกว่าโรงแรมเลี้ยงตัวเองได้แล้วเริ่มมีกำไรมีปันผลกลับมากลายเป็นว่าทรัพย์ชิ้นเดียวที่รอดจากการเทขายคือชิ้นที่ลูกเป็นคนขอเก็บไว้และมันก็คือชิ้นเดียวที่ยังทำเงินให้เขาอยู่ทุกวันนี้และนี่ก็คือผู้ชายคนหนึ่งขายที่ดินติดทะเล4 แปลงทิ้งเพื่อให้ได้ตื่นมาทอดไข่ให้ลูกกินตอนเช้านั่นเองครับ